ผมไปเจอเมาส์ตัวหนึ่งมาเว้ย Corsair X7 Pro Max อันเนี้ยเขาไม่ได้จ้างไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยนะครับผมไปเจอมาตอนที่ทำข่าวเมาส์แล้วก็เริ่มเห็นภาพต่างๆแล้วรู้สึกว่ามันเป็นทรงที่ผมชอบคืออย่างที่รู้กันผมชอบทรงไวเปอร์นะครับตัวเนี้ยมีความคล้ายๆทรงไวเปอร์เลยแต่มีบางอย่างที่มีการต่างจากไวเปอร์แล้วผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วก็น่าจะดีกว่าไวเปอร์ในความเห็นของผมนะซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะมาป้ายยาเพื่อนๆล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ราคาดีกว่าไวเปอร์เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากจะเชียร์ให้ซื้อนะครับไปดูก่อนว่าความสามารถเป็นยังไงครับเอาจริงๆนะครับแบรนด์ Corsair จริงๆเขาเปิดตัวมาในไทยสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็เขาจะมีเรื่องของ Magnetic Keyboard ซึ่งแป๊บนึงนะนี่อันนี้คือ Magnetic Keyboard ของ Corsair นะครับซึ่งผมเพิ่งซื้อมาเองอันนี้ซื้อมาเองแล้วก็อยากจะบอกว่านี่หน้าตาโคตรดีนะครับราคาไม่ถึง 2,000 ตัวนี้ราคาไม่ถึง 2,000 เป็น Magnetic Keyboard นะครับเดี๋ยวทิ้งช่องทางการซื้อไว้แล้วก็ตัวนี้ประกันศูนย์ไทยด้วยประกันศูนย์ไทยรับประกัน2 ปีรับประกัน2 ปีนั่นแหละตอนแรกเขามีแค่คีย์บอร์ดเว้ยแล้วก็เมาส์เขายังไม่ได้เข้าไทยนะครับตัวนี้ก็เป็นร้านที่จีนนั่นแหละแล้วก็ผมได้เข้าไปหาข้อมูลในสินค้าแบรนด์ของเขาในเว็บไซต์ของเขานะครับก็ไปเจอว่าเขามีการจับมือกับทีม Full Sense ของไทยนะครับแปลว่าแบรนด์นี้ครับเขาสนับสนุน Full Sense นะครับแล้วก็พวกโปรเพลเยอร์จาก Full Sense ก็น่าจะเริ่มใช้สินค้าจาก Corsair มากขึ้นแล้วซึ่งเท่าที่ผมอ่านผ่านๆนะครับแบรนด์ Corsair เนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์ลูกของแบรนด์ Siberia นะครับก็ผมขอเรียกเมาส์ตัวนี้ว่าเป็น Corsair X7 Pro Max ละกันนี่คือหน้าตาของตัวเมาส์ซึ่งเขาจะมีสีอยู่หลายสีเหมือนกันสีเงินแล้วก็แน่นอนสีแพนด้ามันเท่มากนะครับแล้วก็นี่คือตัวรับของเขานะครับผมไม่อยากจะเรียกว่าเป็นตัวรับนาโนนะเพราะว่ามันมีไซส์ใหญ่กว่าข้างบนเป็นเชือกนะครับเป็นเชือกเอาไว้ดึงแล้วก็นี่เป็นแท่นชาร์จไร้สายข้างล่างเป็นไฟ RGB นะครับก็ให้เราเสียบตัวรับเข้ากับแท่นชาร์จไร้สายตัวนี้นะครับนี่มันจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นแม่เหล็กนะครับวิธีชาร์จก็แค่วางไปธรรมดานะครับมันก็จะเป็นแม่เหล็กมันก็จะไม่หล่นนะครับแล้วก็ความเท่ครับให้เอกสารอะไรมาเต็มเลยนะครับข้อมูลตัวเมาส์แผ่นการ์ดโปรโมทกริปเทป1ชุดฟีดสำรองอีก2ชุดเป็นฟีดดอทแล้วก็ฟีดผืนใหญ่ครับซึ่งเขาก็ติดจากโรงงานมาแล้วอีก1ชุดนะคุยในเรื่องน้ำหนักก่อนนะครับน้ำหนักช่างจริงตอนนี้นะครับได้อยู่ที่ 58.6 นะครับซึ่งไวเปอร์เนี่ยไวเปอร์ V4 Pro จะอยู่ที่ 50.3ต่างกัน8กรัมตัวนี้จะหนักกว่า8กรัมนะครับแต่ตัวนี้ให้แบตมาที่500มิลลิแอมถือว่าเป็นก้อนค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ให้ระบบชาร์จไร้สายมาซึ่งสิ่งนี้มันก็อาจจะเพิ่มน้ำหนักนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักต่างกันแบบเห็นได้ชัดพอสมควรแต่อย่างว่าแหละ Viper V4 Pro มันเป็นสุดยอดเมาส์อยู่แล้วมันเบาอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องยอมเขาเรื่องของรูปทรงผมรู้สึกว่าเป็นทรงสมมาตรนะครับแล้วก็มีความคล้ายๆกับ Viper V4 Pro ของ Razer นะครับอันนี้เป็นภาพจาก Euroshape ครับผมขอเปรียบเทียบ3ตัวเลยแล้วกันนะครับ X7 Viper V4 Pro แล้วก็เจ้า Harp 2S นะครับสังเกตว่าจะมีความแบนๆเหมือนกันส่วนสูงเนี่ยคือ40มิลเท่ากันหมดเลยนะครับแล้วก็ความยาวต่างกัน1มิลถือว่าไม่ได้ต่างนะครับแล้วก็มีน้ำหนักที่ต่างกันนั่นแหละครับ2ตัวนี้มีความใกล้เคียงกันแต่เรื่องของส่วนบริเวณกริปจับด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าตัวมาของ X7 จะอยู่ที่ราวๆ 58.2 มิลนะครับส่วน Viper นะครับวัดแค่ด้านหน้านะ Viper จะอยู่ที่60มิลพอดีเลยนะครับคือส่วนด้านหน้าที่มันแคบกว่ามันอาจจะทำให้เวลาเราจับแบบปาล์มหรือว่าจับแบบคออะไรก็ตามอะไรที่เวลาเราคีบตัวเมาส์อย่างเงี้ยส่วนบริเวณตรงเนี้ยมันจะมีความยกตัวเมาส์ได้ง่ายมากขึ้นนะครับเพราะว่าเพื่อนๆดูความชันของเขามันจะมีความชันประมาณนี้เลยเห็นไหมแต่ถ้า Viper มันจะมีความชันประมาณนี้มันจะไม่ชันเท่า X7 จะมีความชันมากกว่าพอเวลาชันมากกว่าจะคีบตัวเมาส์จะยกตัวเมาส์ได้ง่ายมากกว่านิ้วของเรามันจะมีความเนี่ยนิ้วนางของผมตรงเนี้ยนะครับมันจะมีความเอียงๆหน่อยเห็นปะผมรู้สึกว่าจะคีบตัวเมาส์จะยกตัวเมาส์ได้ง่ายกว่านะครับก็เหมาะกับพวกเกมแนว Tactical Shooter ที่ต้องยกตัวเมาส์บ่อยยกวางนะครับยิ่งเมาส์แคบเท่าไหร่จะยกตัวเมาส์ได้ง่ายมากขึ้นเท่านั้นนะอีกหนึ่งสิ่งที่ต่างคือจุดคลิกผมรู้สึกว่า X7 มีจุดคลิกที่เตี้ยกว่านะครับViper จะมีจุดคลิกที่สูงกว่าจุดคลิกเตี้ยอย่างที่ผมบอกไปยิ่งจุดคลิกใกล้กับแผ่นรองเมาส์มากเท่าไหร่มันจะทำให้การเล็งของเราเป็นธรรมชาติมากขึ้นเท่านั้นเราเหมือนจะใช้นิ้วในการนำทางรู้สึกแบบนั้นนะครับยิ่งจุดคลิกเตี้ยยิ่งทำให้เล็งได้ง่ายแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็จุดคลิกมันจะมีความเว้าเยอะมากเพื่อนๆเห็นไหมมันจะเหมือนเป็นร่องเนี่ยจะเหมือนเป็นรูไปเลยมันจะมีความเอียงเว้ามากเวลาวางนิ้วไปนะครับแล้วเวลาสมมติผมกดคลิกนะ
ไอ้ตรงด้านข้างตรงเนี้ยมันจะเป็นสันที่จะช่วยล็อกนิ้วเราไว้ไม่ให้นิ้วเราตกเวลาเราจะตวัดซ้ายขวาเร็วๆอ่ะมันอาจจะมีบางครั้งที่นิ้วของเรามันอาจจะตกขอบก็ได้แต่ตรงเนี้ยขอบมันสูงมากเลยเว้ยเนี่ยเพื่อนๆดูมุมนี้น่าจะเห็นเนี่ยครับเวลาเราคลิกไปขอบตัวนี้มันจะค่อนข้างสูงมันจะกันนิ้วเราไว้ไม่ให้นิ้วเราตกนะครับซึ่งอันนี้พูดตรงๆนะไวเปอร์แม่งเป็นเมาส์ที่ผมชอบมากแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบรูปทรงด้านหน้าของตัวเมาส์ผมกลับชอบ X7 มากกว่ามันมีความแบบมีความโดดเด่นมีความแปลกกว่าไวเปอร์อ่ะสีนี้ผมขอเรียกว่าเป็นสีแพนด้าแล้วกันก็จะมีความคล้ายๆกับซูเปอร์สไตร์เนอะจุดบริเวณจุดคลิกจะมีสีดำนะครับด้านข้างมีคำว่า X7 นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดแท่นชาร์จไร้สายนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดแล้วก็สวิตช์ปรับเปลี่ยน DPI ซึ่งสวิตช์เปิดปิดโคตรใหญ่อันนี้ครับใครที่รู้สึกว่าปิดเมาส์ยากครับอันนี้ปิดโคตรง่ายครับเพราะฉะนั้นการจับนะครับด้วยความที่ตรงกลางไม่ได้กว้างมากนะครับการจับแบบคอกริปRelax Core Aggressive Core ก็สามารถจับได้เหมือนกัน Relax เนี่ยน่าจะเหมาะเลยเพราะว่าส่วนบริเวณตรงเนี้ยมันจะมีความต่ำนะครับมันจะไม่ได้นูนโด่งมาชนอุ้งมือเรามากนักนะครับใครที่ชอบแบบ Relax หรือ Finger Tip ก็ยังจับได้เหมือนกันนะคือส่วนตัวผมมือใหญ่ผมจับ Finger Tip ก็ได้หรือว่าจับแบบ Palm Grip ยังได้เลยเพราะว่าด้วยความที่ตัวเมาส์มันแบนนะครับ Palm Grip ก็คือโอเคมากๆแล้วยิ่งตรงนี้มันมีความเว้ากับนิ้วเรายิ่งชอบเลยผมขอบอกตัวนี้จับ Palm Grip ได้เรื่องของเซนเซอร์ครับตัวนี้ใช้เป็น 3950S นะครับอันนี้เป็นหน้าตาของเซนเซอร์ของเขาก็มันเพิ่งออกนะครับแล้วก็ยังใช้เป็น 3950 อยู่จริงๆผมก็ไม่ติดนะครับเพราะว่าจากที่รีวิวตัวอื่นๆไปนะครับเซนเซอร์ที่ดีกว่า 3950มันก็มีแหละเพียงแต่ว่าเล่นจริงเราอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างขนาดนั้นนะครับ 3950 สำหรับผมในปี 2026 ยังถือว่าโอเคอยู่ส่วน MCU ก็ใช้เป็น 54L15 ครับก็เป็น MCU ที่เราเจอในเมาส์จีนทั่วไปในตอนนี้เรื่องของสวิตช์คลิกครับตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าใช้เป็น Custom S Optical Micro Switch นะครับแต่ก็ผมก็แอบไปเจอภาพข้างในตัวเมาส์เหมือนกันสวิตช์ตัวนี้ใช้เป็นของ Reisha นะครับซึ่ง Reisha เนี่ยมันคือสวิตช์ของ Viper V2 Viper V2 Pro นะครับถ้าเกิดใครเคยใช้ Viper V2 Pro มาก่อนฟีลลิ่งแบบนั้นเลยมันจะเป็นสวิตช์ที่มีความนุ่มมีความนุ่มๆอยู่มีความอาจจะแบบไม่ได้เด้งแรงมากนักจะมีความกดสบายกดสนุกคือจริงๆบ้านผมก็มี Viper นะแต่ขี้เกียจหาเอาเป็นว่าฟีลลิ่งการคลิกตัวนี้เหมือนกับ Razer Viper V2 Pro เลยนะครับเหมือนเด้ๆเลยเพราะว่าเขาใช้สวิตช์ตัวเดียวกันของ Reisha เหมือนกันนี่แหละครับเป็นสวิตช์คลิกที่ฟินมากแล้วก็นานๆทีเราจะเจอกับสวิตช์ของ Reisha นะครับปกติตอนนี้ก็จะเจอแค่ Omron เคอะไรประมาณนี้ครับน้อยแบรนด์ที่จะใช้ของ Reisha ครับแต่บอกเลยโคตรดีแน่นอนครับรองรับการตั้งค่าผ่านเว็บนะครับเขาเขียนเลยนะครับ Wireless Gaming Mouse X7 Synapse คุ้นๆไหมมันชื่อของอะไร นั่นแหละก็ขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยมีภาษาไทยด้วยครับเพื่อนๆอันนี้การตั้งค่าปุ่มครับ Remap ปุ่มนะครับตั้งค่า DPI ครับสูงสุดอยู่ที่ 42,000 คือเขาเป็น 3950 ที่ไปทำการ overclock มานะครับก็ได้เป็น 42,000 ถือว่าเยอะมากๆนะครับแถบนี้ครับการตั้งค่าประสิทธิภาพครับจะมี3โหมดหลักๆให้เลือกครับโหมดทำงานโหมดเกมแล้วก็โหมด e-sport คือสังเกตนะครับเรื่องของเซนเซอร์เนี่ยเราจะเลือกได้แค่3ค่านี้เราจะปรับค่าอื่นๆไม่ได้เช่นเรื่องของ FPS 20,000 ซึ่งจริงๆเมาส์ตัวนี้มันรองรับนะครับรองรับ FPS 20,000 แต่คิดว่าน่าจะต้องเลือกเป็นโหมด e-sport นะครับเพราะว่าพอเลือกเสร็จนะครับเพิ่งเรทมันจะเด้งไปที่ 8,000 แล้วก็น่าจะเป็นการเปิดใช้งาน FPS 20,000 เพียงแต่ว่าในนี้เขาไม่เขียนไว้นะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะก็ใช้เป็น e-sport ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้เพิ่งเรทสูงสุดที่ 8,000 Liberty Tan 3 ค่านะครับแล้วก็อันนี้ถ้าเกิดใช้กับแผ่นกระจกก็ให้มาติ๊กตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นพวก Ripple Correction Motion Sync อะไรก็สามารถปรับได้นะครับไม่มีอะไรถือว่าหลักๆเลยแค่เลือก3อันนี้นะครับถ้าเกิดจริงจังเกมมิ่งขั้นสูงสุดอยากใช้ประสิทธิภาพขั้นสูงสุดนะครับแต่ก็จะกินแบตหน่อยก็เลือกเป็น e-sport แล้วกันนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับมาโครแล้วก็เป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์เฉยและแน่นอนครับเลือกสูงสุดที่ 8,000 ครับแล้วก็อยากให้ดูตัวรับครับตัวรับเนี่ยจะมีไฟ RGB อยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ข้างล่างจะมีสวิตช์นะครับเวลากดก็สามารถสลับสีไฟ RGB ได้นะครับซึ่งก็ต้องกดไปเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่สามารถมาเปลี่ยนในซอฟต์แวร์ได้นะครับแล้วก็การชาร์จครับวางไว้ปกติครับก็จะเป็นการชาร์จไร้สายนะครับซึ่งแบตเนี่ยให้มาที่500มิลลิแอมป์นะครับผมไม่มีข้อมูลเหมือนกันว่าใช้ได้ที่ประมาณกี่ชั่วโมงนะครับแต่จากประสบการณ์น่าจะประมาณ120 ถึง 150 อัพนะครับจากปริมาณของแบตนะซึ่งให้มาก้อนค่อนข้างใหญ่อย่างที่บอกไปครับคลิปนี้ผมป้ายยาเลยนะครับคือ
ถ้าเกิดใครใช้ทรงไวเปอร์มาก่อนชอบเมาส์แบนๆชอบเมาส์ใหญ่ๆแบบทรงไวเปอร์เมาส์ตัวนี้อาจจะจับได้ง่ายกว่าเพราะว่าตรงกลางมีความแคบมากกว่าตรงกลางกับด้านหน้าจะมีความแคบมากกว่าตัวนี้อาจจะจับได้ง่ายกว่าไวเปอร์แล้วก็ส่วนบริเวณด้านหน้าจะล็อกนิ้วได้ดีกว่าไวเปอร์อันนี้ในความรู้สึกของผมนะเพียงแต่ว่าน้ำหนักอาจจะเบาไม่เท่าไวเปอร์แต่มันก็มีสิ่งอื่นที่มาทดแทนคือเรื่องของการชาร์จไร้สายเอาจริงผมก็ไม่ได้ชอบนะเรื่องของการชาร์จไร้สายเนี่ยผมชอบเมาส์เบาๆมากกว่าอีกแต่ในเมื่อเขาใส่มาก็ตามนั้นแล้วก็เรื่องของสวิตช์อย่างที่บอกเรชาเราหากดได้ยากมากใครเคยใช้ Viper V2 Pro มาก่อนมันจะมีความนุ่มๆเด้งๆฟีลแบบนั้นเลยจะมีความแตกต่างกับตัว V3 V4 จะมีความแตกต่างอันนี้มันจะดิดเด้งดีมันจะไม่นุ่มนะครับแต่ Razer V2 มันจะนุ่มเสียงแบบนี้เลยเสียงจะนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านหน้าแม่งผมชอบจริงๆว่ะคือจุดคลิกต่ำมากจุดคลิกเนี่ยมันมีความคล้ายๆกับพวกเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งเลยนะเพียงแต่ว่าด้านท้ายมันก็ไม่ได้โด่งเท่าไหร่มันก็จะเหมือนแบบสโลปลงไปเหมือนพวกทรงเมาส์แบนๆเหมือนไวเปอร์มากกว่านะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ผมแปลกใจคือเรื่องของราคาครับอันเนี้ยผมก็ใช้คนนู่นนี่นั่นไม่ถึง 2,000 เมาส์แบบนี้ไม่ถึง 2,000 ซึ่งอย่างที่บอกอันนี้ป้ายยาตรงๆนะครับควรจะต้องมีเก็บไว้นะครับก็อาจจะไม่ต้องเชื่อที่ผมเล่าทั้งหมดก็ได้แต่ถ้าเกิดใครชอบทรงแบนๆชอบทรงไวเปอร์ตัวนี้มันน่าเก็บเหมือนกันในเรื่องของราคาเรื่องของประสิทธิภาพเรื่องของคุณภาพอะไรต่างๆคิดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจไม่แพ้กับ Razer Viper V4 Pro ซึ่งเจ้า X7 ศูนย์ไทยยังไม่นำเข้ามาขายนะครับแต่ผมคิดว่าอนาคตก็น่าจะนำเข้ามาแหละเพราะว่าเมาส์มันดีแล้วก็จะมีคีย์บอร์ดครับ HN75 ที่ตัวนี้ผมเพิ่งได้มาก็เดี๋ยวคิดว่าจะทำคลิปรีวิวเหมือนกันเท่าที่ได้ลองใช้คร่าวๆนะครับมันอาจจะไม่ได้ดีสุดไม่ได้เจ๋งสุดเพราะตัวนี้มันเป็นบัดเจ็ตคีย์บอร์ดแมกเนติกนะครับราคาไม่แรงราคาไม่ถึง 2,000 75% ไม่ถึง 2,000 นะครับแล้วก็คีย์แคปใสแล้วก็ความสามารถต่างๆสามารถปรับพวก repeticker ปรับ execution point ต่ำๆได้หมดแหละนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากป้ายยาเหมือนกันนะครับก็นี่คือทั้งหมดของ Crosilisก็ Crosilis จริงๆเป็นแบรนด์จีนนะครับแล้วก็มีการจับมือกับทีม Fullsense ซึ่งผมคิดว่าอนาคตก็น่าจะมีเกมมิ่งเกมใหม่ๆจาก Crosilis เข้าไทยเพียบเลยนะครับอย่างน้อย X7 ตัวนี้คิดว่าน่าจะเข้าเหมือนกันแต่ไม่รู้วันไหนนะก็ใครที่เกียจรอไปสอยกันได้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครได้ลองใช้แล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงรบกวนมาเล่าในคอมเมนต์นี้หน่อยละกันเพื่อเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่ผมเล่าเพื่อนๆผมไม่ได้พูดเวอร์ผมไม่ได้พูดโกหกมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมยังไงลองมาเล่าแล้วกันนะครับ